สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านไม้เก่าของเรานะคะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านไม้เก่าของเรานะคะสวัสดีครับครูฝนบ้านสวยและร่มรื่นมากเลยครับสวัสดีครับครูฝนบ้านสวยและร่มรื่นมากเลยครับสวัสดีค่ะ ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้เรียนทำอาหารเหนือ สวัสดีค่ะ ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้เรียนทำอาหารเหนือ อาหารเหนือหรืออาหารล้านนามีประวัติยาวนานมากค่ะอาหารเหนือหรืออาหารล้านนามีประวัติยาวนานมากค่ะผมได้ยินว่ารสชาติจะไม่เหมือนอาหารที่กรุงเทพใช่ไหมครับผมได้ยินว่ารสชาติจะไม่เหมือนอาหารที่กรุงเทพใช่ไหมครับใช่ค่ะเราเน้นรสเค็มนำและไม่ค่อยใช้กะทิในอาหารพื้นบ้านใช่ค่ะเราเน้นรสเค็มนำและไม่ค่อยใช้กะทิในอาหารพื้นบ้าน ทำไมถึงไม่ค่อยใช้กะทิคะ ทำไมถึงไม่ค่อยใช้กะทิคะ เพราะสมัยก่อนภาคเหนือไม่มีต้นมะพร้าวเยอะเหมือนภาคกลางและภาคใต้ค่ะเพราะสมัยก่อนภาคเหนือไม่มีต้นมะพร้าวเยอะเหมือนภาคกลางและภาคใต้ค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์สินะครับอ๋อเข้าใจแล้วครับเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์สินะครับถูกต้องค่ะงั้นเราไปตลาดซื้อของกันก่อนดีกว่าถูกต้องค่ะงั้นเราไปตลาดซื้อของกันก่อนดีกว่า Wow, look at all this amazing food. It's so beautiful. เดินไปตลาดไกลไหมคะครูฝน เดินไปตลาดไกลไหมคะครูฝน ไม่ไกลค่ะตลาดประตูเชียงใหม่อยู่ห่างไปแค่400เมตรเองไม่ไกลค่ะตลาดประตูเชียงใหม่อยู่ห่างไปแค่400เมตรเอง แถวนี้กำแพงเมืองเก่าสวยมากเลยครับแถวนี้กำแพงเมืองเก่าสวยมากเลยครับนี่คือบริเวณประตูเชียงใหม่ เป็นทางเข้าด้านใต้ของเมืองเก่าค่ะ นี่คือบริเวณประตูเชียงใหม่ เป็นทางเข้าด้านใต้ของเมืองเก่าค่ะ ชอบบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่จังเลยค่ะ ชอบบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่จังเลยค่ะ คนเชียงใหม่ชอบมาซื้อของที่ตลาดนี้แต่เช้าค่ะ คนเชียงใหม่ชอบมาซื้อของที่ตลาดนี้แต่เช้าค่ะ ตลาดดูคึกคักมากเลยครับตลาดดูคึกคักมากเลยครับถึงแล้วค่ะ นี่คือตลาดประตูเชียงใหม่ เดี๋ยวเราเดินดูผักพื้นบ้านกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือตลาดประตูเชียงใหม่ เดี๋ยวเราเดินดูผักพื้นบ้านกันนะคะ Way, ya chia. นี่คือสมุนไพรหลักของน้ำพริกแกงเราค่ะ นี่คือสมุนไพรหลักของน้ำพริกแกงเราค่ะ สีเหลืองๆนี่คือขมิ้นใช่ไหมคะ สีเหลืองๆนี่คือขมิ้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขมิ้นช่วยให้สีสวยและช่วยย่อยอาหารด้วย ใช่ค่ะ ขมิ้นช่วยให้สีสวยและช่วยย่อยอาหารด้วย แล้วหัวนี้ล่ะครับดูเหมือนขิงเลยแล้วหัวนี้ล่ะครับดูเหมือนขิงเลยนั่นคือข่า กลิ่นจะซ่าและหอมกว่าขิงค่ะ นั่นคือข่า กลิ่นจะซ่าและหอมกว่าขิงค่ะ ตะไคร้ต้องใช้ส่วนไหนคะ ตะไคร้ต้องใช้ส่วนไหนคะ ใช้เฉพาะส่วนโคนขาวๆค่ะ จะหอมที่สุด ใช้เฉพาะส่วนโคนขาวๆค่ะ จะหอมที่สุด กระเทียมพี่นี่ทำไมหัวเล็กจังครับกระเทียมพี่นี่ทำไมหัวเล็กจังครับนี่คือกระเทียมไทยค่ะ กลิ่นแรงและหอมกว่าหัวใหญ่ นี่คือกระเทียมไทยค่ะ กลิ่นแรงและหอมกว่าหัวใหญ่ นั้นเราควรซื้อแบบนี้ไปทำอาหารใช่ไหมคะ นั้นเราควรซื้อแบบนี้ไปทำอาหารใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ รสชาติอาหารจะดีขึ้นเยอะเลย แน่นอนค่ะ รสชาติอาหารจะดีขึ้นเยอะเลย
ผมขอซื้อติดมือกลับไปลองที่บ้านด้วยนะครับ ผมขอซื้อติดมือกลับไปลองที่บ้านด้วยนะครับ มาดูทางนี้ค่ะ นี่คือผักกาดจอ มาดูทางนี้ค่ะ นี่คือผักกาดจอ หน้าตาเหมือนกวางตุ้งเลยค่ะ หน้าตาเหมือนกวางตุ้งเลยค่ะ คล้ายกันค่ะ แต่รสชาติจะออกขมนิดๆ เมื่อต้มแล้วจะหวาน คล้ายกันค่ะ แต่รสชาติจะออกขมนิดๆ เมื่อต้มแล้วจะหวาน แล้วก้อนดำๆในถุงนั่นคืออะไรครับ แล้วก้อนดำๆในถุงนั่นคืออะไรครับ นี่คือถั่วเน่าค่ะทำจากถั่วเหลืองหมัก นี่คือถั่วเน่าค่ะทำจากถั่วเหลืองหมัก กลิ่นแรงเหมือนชีสเลยนะคะ กลิ่นแรงเหมือนชีสเลยนะคะ ใช่ค่ะ เราใช้แทนกะปิเพื่อเพิ่มความนัวให้อาหาร ใช่ค่ะ เราใช้แทนกะปิเพื่อเพิ่มความนัวให้อาหาร ว้าว ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับ ว้าว ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับ ซื้อมะเขือเทศสีดาไปด้วยนะคะสำหรับทำน้ำพริกอ่อง ซื้อมะเขือเทศสีดาไปด้วยนะคะสำหรับทำน้ำพริกอ่อง มะเขือเทศลูกเล็กๆ แบบนี้หวานไหมคะ มะเขือเทศลูกเล็กๆ แบบนี้หวานไหมคะ จะออกเปรี้ยวมากกว่าค่ะเหมาะกับน้ำพริกของเรา จะออกเปรี้ยวมากกว่าค่ะเหมาะกับน้ำพริกของเรา เอาล่ะ ล้างมือแล้วใส่ผ้ากันเปื้อนกันค่ะ เอาล่ะ ล้างมือแล้วใส่ผ้ากันเปื้อนกันค่ะ ผมพร้อมลุยแล้วครับ ต้องทำอะไรก่อน ผมพร้อมลุยแล้วครับ ต้องทำอะไรก่อน คริสช่วยโขลกน้ำพริกแกงข้าวซอยให้หน่อยนะ คริสช่วยโขลกน้ำพริกแกงข้าวซอยให้หน่อยนะ ส่วนฉันทำอะไรดีคะครู ส่วนฉันทำอะไรดีคะครู เอมมาช่วยเด็ดผักกาดเตรียมไปต้มนะคะ เอมมาช่วยเด็ดผักกาดเตรียมไปต้มนะคะ เสียงครกดังสนั่นเลยครับ เสียงครกดังสนั่นเลยครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ จะได้หอมๆ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ จะได้หอม ผักนี่ต้องหั่นเป็นชิ้นขนาดไหนคะ ผักนี่ต้องหั่นเป็นชิ้นขนาดไหนคะ ๆ ประมาณ 2 นิ้วค่ะ ไม่ต้องเล็กมาก ประมาณ 2 นิ้วค่ะ ไม่ต้องเล็กมาก ใส่พริกแห้งลงไปหมดเลยไหมครับ ใส่พริกแห้งลงไปหมดเลยไหมครับ ใส่แค่ครึ่งเดียวพอค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป ใส่แค่ครึ่งเดียวพอค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป Very good. มาเริ่มเมนูแรกข้าวซอยไก่กันค่ะ มาเริ่มเมนูแรกข้าวซอยไก่กันค่ะ เมนูโปรดของฉันเลยค่ะ เมนูโปรดของฉันเลยค่ะ เทหัวกะทิลงในกระทะแล้วตามด้วยพริกแกงที่คริสโขลก เทหัวกะทิลงในกระทะแล้วตามด้วยพริกแกงที่คริสโขลก ผัดจนกะทิแตกมันใช่ไหมครับ ผัดจนกะทิแตกมันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย ใช่ค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย ใส่ไก่ลงไปตอนนี้เลยไหมคะ ใส่ไก่ลงไปตอนนี้เลยไหมคะ ใส่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำแกง ใส่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำแกง ต้องเคี่ยวนานเท่าไหร่ครับ ต้องเคี่ยวนานเท่าไหร่ครับ ประมาณ 20 นาทีให้ไก่นุ่มค่ะ ประมาณ 20 นาทีให้ไก่นุ่มค่ะ แล้วเส้นล่ะคะ ต้องทำยังไง
แล้วเส้นล่ะคะ ต้องทำยังไง เรามีทั้งเส้นลวกและเส้นทอดกรอบค่ะ เรามีทั้งเส้นลวกและเส้นทอดกรอบค่ะ ผมชอบเส้นทอดกรอบที่สุดเลย เคี้ยวเพลินดี ผมชอบเส้นทอดกรอบที่สุดเลย เคี้ยวเพลินดี ต่อไปทำน้ำพริกอ่องของชอบเด็กๆค่ะ ต่อไปทำน้ำพริกอ่องของชอบเด็กๆค่ะ เมนูนี้ต้องใช้หมูสับใช่ไหมคะ เมนูนี้ต้องใช้หมูสับใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ผัดพริกแกงกับหมูสับให้สุกก่อน ใช่ค่ะ ผัดพริกแกงกับหมูสับให้สุกก่อน ใส่มะเขือเทศที่ซื้อมาได้ยังครับ ใส่มะเขือเทศที่ซื้อมาได้ยังครับ ใส่เลยค่ะ แล้วใช้ตะหลิวบดมะเขือเทศให้เละ ใส่เลยค่ะ แล้วใช้ตะหลิวบดมะเขือเทศให้เละ สีเริ่มกลายเป็นสีแดงสวยละค่ะ สีเริ่มกลายเป็นสีแดงสวยละค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ กลิ่นมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กลิ่นมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ รสชาติของมันคือ เปรี้ยว หวาน และเค็มตามค่ะ รสชาติของมันคือ เปรี้ยว หวาน และเค็มตามค่ะ ทานกับแคบหมูคงอร่อยมากแน่ๆ ทานกับแคบหมูคงอร่อยมากแน่ๆ แน่นอนค่ะ เป็นของคู่กันเลย แน่นอนค่ะ เป็นของคู่กันเลย เมนูสุดท้ายคือจอผักกาดซุปรสเปรี้ยวสดชื่น เมนูสุดท้ายคือจอผักกาดซุปรสเปรี้ยวสดชื่น ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยไหมครับ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยไหมครับ ใส่ค่ะ ความเปรี้ยวมาจากมะขามเปียก ใส่ค่ะ ความเปรี้ยวมาจากมะขามเปียก ต้องใส่ซี่โครงหมูลงไปต้มด้วยใช่ไหมคะ ต้องใส่ซี่โครงหมูลงไปต้มด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ต้มซี่โครงให้นุ่มก่อนแล้วค่อยใส่ผัก ใช่ค่ะ ต้มซี่โครงให้นุ่มก่อนแล้วค่อยใส่ผัก ใส่ถั่วเน่าที่เราซื้อมาตอนไหนครับ ใส่ถั่วเน่าที่เราซื้อมาตอนไหนครับ ใส่ตอนนี้เลยค่ะ บดให้ละลายไปกับน้ำซุป ใส่ตอนนี้เลยค่ะ บดให้ละลายไปกับน้ำซุป น้ำซุปดูเข้มข้นขึ้นเลยค่ะ น้ำซุปดูเข้มข้นขึ้นเลยค่ะ สุดท้ายโรยด้วยพริกแห้งทอดและกระเทียมเจียว สุดท้ายโรยด้วยพริกแห้งทอดและกระเทียมเจียว หน้าตาน่ากินมากครับครู หน้าตาน่ากินมากครับครู Wow. ได้เวลาจัดจานแล้วค่ะทุกคน ได้เวลาจัดจานแล้วค่ะทุกคน ข้าวซอยต้องใส่หอมแดงกับผักกาดดองด้วยใช่ไหมคะ ข้าวซอยต้องใส่หอมแดงกับผักกาดดองด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่น ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่น น้ำพริกอ่องต้องจัดจานคู่กับผักสดครับ น้ำพริกอ่องต้องจัดจานคู่กับผักสดครับ คริสจัดจานได้สวยมากเหมือนมืออาชีพเลย คริสจัดจานได้สวยมากเหมือนมืออาชีพเลย ฉันขอถ่ายรูปเก็บไว้ไปอวดเพื่อนที่อเมริกานะคะ ฉันขอถ่ายรูปเก็บไว้ไปอวดเพื่อนที่อเมริกานะคะ ยินดีค่ะ อาหารไทยถ่ายรูปสวยเสมอ ยินดีค่ะ อาหารไทยถ่ายรูปสวยเสมอ
Okay, let's get a good one. Woo! โห ข้าวซอยรสชาติเข้มข้นมากครับ โห ข้าวซอยรสชาติเข้มข้นมากครับ จอผักกาดซุปเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ สดชื่นมาก จอผักกาดซุปเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ สดชื่นมาก ดีใจที่ทั้งสองคนทำออกมาได้ดีนะคะ ดีใจที่ทั้งสองคนทำออกมาได้ดีนะคะ วันนี้ได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์และวัตถุดิบเยอะมากครับ วันนี้ได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์และวัตถุดิบเยอะมากครับ ขอบคุณครูฝนมากนะคะที่สอนอย่างใจเย็น ขอบคุณครูฝนมากนะคะที่สอนอย่างใจเย็น นี่คือใบประกาศนียบัตรการเรียนทำอาหารเหนือค่ะ นี่คือใบประกาศนียบัตรการเรียนทำอาหารเหนือค่ะ ขอบคุณครับ จะเก็บไว้อย่างดีเลย ขอบคุณครับ จะเก็บไว้อย่างดีเลย แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ